มีคนไข้ไตระยะที่2ถามหมอมานะคะว่าไปหาคุณหมอแล้วค่ะทำไมคุณหมอไม่ให้ยาไตสักทีจะต้องรอให้เป็นไตระยะหลังๆแล้วค่อยรักษาหรือยังไงกันเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับคำถามนี้นะคะอาจจะเป็นข้อสงสัยแล้วก็เป็นข้อกังวลใจของคนไข้ไตในระยะแรกๆหลายๆคนนะคะ ในกลุ่มคนไข้ไตที่หมอดูแลค่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมด3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือคนไข้ยังไม่ได้เป็นโรคไตแต่ว่ามีความเสี่ยงของการเป็นโรคไตหลักๆเลยก็อย่างเช่นคนไข้เบาหวานนะคะคนไข้ความดันโลหิตสูงนะคะหรือว่าอย่างอื่นเช่นคนไข้ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเป็นต้นกลุ่มที่2ค่ะก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีไตเรื้อรังแล้วนะคะระยะที่1ถึงระยะที่4ระยะที่5ที่ยังไม่ได้รับการฟอกเลือดหรือว่าล้างช่องท้องนะคะกลุ่มที่3ค่ะก็คือกลุ่มคนไข้ที่ได้รับการฟอกเลือดแล้วหรือว่าล้างไตทั้งช่องท้องแล้วหรือว่าคนไข้ที่ได้รับการปลูกไตซึ่งเป้าหมายในการรักษาของคนไข้ทั้ง3กลุ่มนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะโดยกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงของการเป็นโรคไตค่ะกลุ่มนี้เวลาหมอรักษาค่ะก็จะพยายามรักษาที่ตัวสาเหตุของโรคนะคะก็คือตัวโรคประจำตัวค่ะเช่นคนไข้เป็นเบาหวานค่ะก็คุมอาหารหวานคุมน้ำตาลสะสมให้ดีนะคะคนไข้เป็นความดันก็แนะนำวิธีการวัดความดันวิธีการทานยาความดันให้ถูกต้องแล้วก็ควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะรวมทั้งกลุ่มคนไข้ที่อาจจะเป็นติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะถ้าเกิดว่าเป็นมาบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่มโอกาสการที่จะเป็นไตเรื้อรังนะคะอันนี้หมอก็อาจจะต้องไปหาซิมีนิ่วซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะแต่สำหรับคนไข้กลุ่มไตเรื้อรังนะคะไตเรื้อรังเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด5ระยะนะคะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะในคนไข้ไตเรื้อรังที่เป็นระยะที่ยังไม่มากค่ะเช่นระยะ1 2 3อย่างนี้เป็นต้นนะคะกลุ่มนี้คนไข้จะค่อนข้างมีความกังวลนะคะว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยบางทีคุยกันกับคุณหมอตั้งนานนะคะไม่ได้ยาโรคไตกลับมาเลยสักเม็ดเดียวซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าผลเลือดของท่านนะคะยังไม่ได้แย่มากนะคะค่าการทำงานของไตของท่านก็ยังไม่ได้แย่มากนะคะดังนั้นการปรับสมดุลการที่ไตของท่านยังทำหน้าที่เนี่ยยังทำหน้าที่ใกล้เคียงกับการทำงานทั้ง100%เลยนะคะดังนั้นยาต่างๆค่ะกลุ่มนี้จะยังไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องทานยาเสริมนะคะในคนไข้กลุ่มนี้นะคะก็ยังจำเป็นจะต้องมีความรู้ค่ะในการที่จะควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะทำให้ไตของเราเสี่ยงมากขึ้นนะคะอย่างเช่นเป็นเบาหวานยังต้องไปคุมเบาหวานให้ดีนะคะเป็นความดันก็ต้องคุมความดันให้ดีค่ะรวมทั้งก็หลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆเช่นการไปซื้อยาทานเองเช่นยาในกลุ่ม NSAID ต่างๆนะคะในกลุ่มนี้ค่ะคนไข้ส่วนใหญ่ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับยาเพิ่มเติมนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอไม่ได้ให้ยาก็นั่นแปลว่าไตของท่านยังไม่ได้เสื่อมเยอะนะคะ ต่อมาค่ะในกลุ่มคนไข้ไตเรื้อรังที่เริ่มเป็นมากขึ้นนะคะเช่นไตเรื้อรังในกลุ่มระยะ 3B หรือว่าในระยะ4หรือว่า5อย่างนี้นะคะสมดุลของไตอาจจะเริ่มเสียไปแล้วดังนั้นอาจจะมียาที่หมอจำเป็นจะต้องจัดเพิ่มเติมนะคะหลายอย่างเช่นอาจจะเริ่มมีภาวะเลือดเป็นกรดค่ะหมอก็จะจัดยาที่เรารู้จักกันก็คือโซดามินนะคะควบคุมภาวะเลือดเป็นกรดนะคะรวมทั้งถ้าเกิดคนไข้มีโลหิตจางมีซีดค่ะก็จะเริ่มมียาธาตุเหล็กนะคะแล้วก็อาจจะมีการแนะนำการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดค่ะก็ถ้าเกิดมีฟอสฟอรัสเริ่มสูงค่ะหมอก็อาจจะมีการเริ่มให้การทานแคลเซียมนะคะเพื่อไปดักจับกับฟอสฟอรัสค่ะ แล้วก็ในกลุ่มที่3นะคะก็คือกลุ่มคนไข้ไตที่ได้รับการฟอกเลือดหรือว่าล้างช่องท้องค่ะเป้าหมายในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ก็เพื่อจะควบคุมสมดุลต่างๆให้คนไข้มีอาการปกติแล้วก็รักษาเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ดังนั้นกลุ่มคนไข้ไตที่หมอไตดูแลนะคะก็มีค่อนข้างจะหลากหลายกลุ่มค่ะแล้วก็เป้าหมายในการรักษาก็จะแตกต่างกันไปตามที่หมอได้เล่าให้ฟังไปนะคะท่านใดที่เป็นไตระยะแรกๆค่ะของท่านยังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับยาเสริมก็นั่นแปลว่าค่าไตของท่านยังไม่แย่นะคะแต่ก็จะมีรายละเอียดของเรื่องที่ควรเรียนรู้เพื่อการดูแลตัวเองเพื่อให้ไตของท่านชะลอให้เสื่อมช้าที่สุดนะคะดังนั้นนะคะหมอก็ขออนุญาตแจ้งว่าเวลาเราดูคนไข้นะคะเราไม่ใช่ว่าจะมารักษาไตคนไข้ในระยะหลังๆเท่านั้นนะคะหมอก็จะเริ่มรักษาแล้วก็จะเริ่มให้ความรู้คนไข้ตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็นโรคไตเลยนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านเริ่มมีโรคประจำตัวที่อาจจะมีความเสี่ยงในการที่อาจจะเกิดผลกับไตได้อันนั้นก็ควรจะมีความรู้ในการดูแลตัวเองอยู่แล้วก็ยิ่งมีไตเสื่อมมากขึ้นก็ควรจะศึกษาหาความรู้เพื่อการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะหมอก็ยังคิดว่าคนไข้ควรจะมีความรู้เพื่อการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็การป้องกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็สมมุติถ้าเกิดเป็นไตระยะแรกๆแล้วค่ะก็ควรจะมีความรู้ในการดูแลตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองตั้งแต่ในระยะต้นๆนะคะและสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ